บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอัลฮัมดุลิลละห์นะครับคืนนี้นะครับพี่น้องเรามาอยู่กับเรื่องเล่าของซอฮาบะห์อีกหนึ่งท่านนะครับพี่น้องเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเราฟังไปในเรื่องราวนะครับพี่น้องของซอฮาบะห์ท่านหญิงฟาติมะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮานั่นคือสตรีนะครับพี่น้องเราฟังไปแล้วเรื่องราวของท่านหญิงนะครับพี่น้องว่าอาทิตย์นี้เรามาอยู่กับซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอีกหนึ่งท่านฉะนั้นวันนี้ลูกๆนะครับมีลูกๆเมียทั้งหลายเรียกมาฟังพร้อมหน้าพร้อมตานะเพื่อที่จะฟังเรื่องราวของบรรดาซอฮาบะห์นะครับพี่น้องเพื่อจะผลักดันนะและกระตุ้นตัวหัวใจเรานะครับพี่น้องวันนี้เราจะอยู่กับซอฮาบะห์ที่มีชื่อว่าท่านอุบาดะห์บินซอมิดรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับพี่น้องท่านอุบาดะห์บินซอมิดรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับพี่น้องของเราไม่ได้ยินขอโทษนะแป๊บหนึ่งคุณหมอผ้าออกก่อนนะครับแล้วเข้าใหม่อินชาอัลลอฮ์นะครับจะชัดนะออกก่อนแล้วเข้าใหม่นะครับมันจะชัดนะครับนะครับก็นะครับเราวันนี้เราอยู่กับท่านอุบาดะห์บินซอมิดรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับซอฮาบะห์ท่านนี้เนี่ยผมเชื่อนะครับพี่น้องว่าหลายคนนะครับและส่วนมากด้วยบางครั้งเนี่ยไม่เคยฟังเรื่องราวของท่านหรือบางคนเนี่ยไม่ทราบเลยด้วยว่าซอฮาบะห์นบีเนี่ยมีซอฮาบะห์ที่ชื่อว่าอุบาดะห์บินซอมิดรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับวันนี้เราจะได้เรียนรู้กันนะครับรับฟังกันท่านอุบาดะห์บินซอมิดรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับอัลคัซเราะญีท่านเป็นชาวมะดีนะห์นะครับพี่น้องและอยู่ในกอบิละห์คัซเราะญอยู่ในตระกูลอยู่ในเผ่าคัซเราะญซึ่งในมะดีนะห์เนี่ยนะพี่น้องมีอัลส์กับคัซเราะญสองกอบิละห์สองตระกูลใหญ่ๆเนี่ยห้ำหันกันมาตลอดต่อสู้กันมาตลอดรบกันมาตลอดไม่มีหนทางใดจะยุติให้สองเผ่าสองตระกูลนี้สองกอบิละห์นี้ยุติลงได้จนกระทั่งอิสลามมาถึงทั้งสองจึงฟาอัสบะฮ์ตุมบินิอ์มะติฮิอิควานะจนกระทั่งทั้งสองเผ่านี้ได้เป็นพี่เป็นน้องกันด้วยกับอิสลามนะครับพี่น้องด้วยกับอิสลามดังนั้นเอานะครับคัซเราะญจึงประสานมือและร่วมมือกันท่านอุบาดะห์บินซอมิดท่านอยู่ในตระกูลคัซเราะญตัวท่านนั้นนะครับพี่น้องได้รับอิสลามช่วงแรกๆและท่านคือหนึ่งนะครับพี่น้องในบรรดา70กว่าท่านที่ได้ให้ไบอะห์ให้สัตยาบันกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไบอะตุลอักบะห์นะครับพี่น้องให้สัตยาบันกับท่านนบีและท่านอุบาดะห์ท่านได้เป็นหนึ่งในผู้ที่เข้าร่วมสงครามบาดรนะครับพี่น้องสงครามบาดรเนี่ยซอฮาบะห์คนไหนที่ได้ร่วมสงครามบาดรบรรดาซอฮาบะห์ด้วยกันจะให้เกียรติและยกย่องเขาสูงมากกว่าซอฮาบะห์คนอื่นๆเพราะถือว่าเขาเหล่านั้นเนี่ยนะครับพี่น้องคือกลุ่มชนรุ่นแรกรุ่นที่เคียงบ่าเคียงไหลต่อสู้ร่วมลำบากร่วมรบและร่วมเคียงข้างท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับพี่น้องอยู่ในช่วงที่ยุคอิสลามยังลำบากเขาเหล่านั้นยังอยู่ยืนหยัดพร้อมกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นบรรดาซอฮาบะห์ที่ต่อสู้สงครามบาดรจึงมีเกียรตินะครับพี่น้องสูงกว่าซอฮาบะห์ทั่วไปท่านอุบาดะห์บินซอมิดท่านคือหนึ่งในผู้ที่ออกในสงครามบาดรและในขณะเดียวกันท่านก็คือหนึ่งในผู้ที่ออกในสงครามโอฮุดเช่นกันดังนั้นท่านอุบาดะห์บินซอมิดนะครับพี่น้องท่านจึงมีเกียรติและได้รับการยกย่องเกียรติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในหลายๆเรื่องบิดาของท่านนะครับซอมิดนะครับซอมิดคือบิดาท่านส่วนมารดาของอุบาดะห์ชื่อว่ากุรเราะตุลไอนพี่น้องกุรเราะตุลไอนนะครับและท่านอุบาดะห์นะครับพี่น้องคนก็เรียกท่านว่าอุบาดะห์ท่านอุบาดะห์นั้นรับอิสลามนะพี่น้องจากการเชิญชวนและจากการดาวาแรกๆของท่านมุศอับบินอุมัยรอฎิยัลลอฮุอันฮุที่มายังเมืองมะดีนะห์และทำการดาวะทำการชักชวนผู้คนสู่อิสลามท่านอุบาดะห์คือหนึ่งในนั้นและได้มาให้สัตยาบันกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหนึ่งในคำปฏิญาณพี่น้องคำว่าสัตยาบันเนี่ยหรือไบอะห์เนี่ยเมื่อจับมือกับท่านนบีและให้สัญญากับท่านนบีแสดงว่าท่านจะต้องทำในสิ่งที่ท่านกล่าวสัญญาอะไรไว้ต่อท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านอุบาดะห์นั้น
จึงให้สัตยาบันคำสัญญากับท่านนบีว่าอัลซัมเอวตาฉันจะเชื่อฟังท่านและฉันจะต่ออัดเชื่อฟังนะครับฉันจะฟังและฉันจะเชื่อฟังท่านยารอซูลุลลอฮ์อัลลอฮฺข้าบฟิลละลามาตะลาอิมและอย่างที่สองอุบาดะบอกฉันสัญญาว่าฉันจะไม่กลัวใดๆทั้งสิ้นหากมันเป็นสิ่งที่อยู่ในทางของอัลลอฮ์ถึงแม้ว่าตัวฉันจะเจ็บปวดก็ตามนะครับพี่น้องท่านอุบาดะได้ให้สัตยาบันกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเช่นนี้นะท่านนบีก็รับการให้สัตยาบันกับท่านจากท่านอุบาดะบินซอมิดรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับพี่น้องเมื่อท่านอุบาดะนะครับได้ให้สัตยาบันกับท่านนบีแล้วนะท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ฮิจเราะห์นะครับมายังมะดีนะห์อัลมุนัววะเราะห์อุบาดะบินซอมิดนะครับด้วยกับลักษณะของท่านรูปร่างของท่านท่านจะเห็นนักประวัติศาสตร์จึงบันทึกเอาไว้ว่าคนจะมองเห็นอุบาดะบินซอมิดสามบุคลิกด้วยกันนะพี่น้องท่านอุบาดะมีสามบุคลิกนะครับพี่น้องสามอย่างเห็นแบบใดแบบหนึ่งนี่คือบุคลิกของอุบาดะบินซอมิดนะพี่น้องหนึ่งอุบาดะบินซอมิดคนจะเห็นว่าเป็นมุจาฮิดฟีซาบิลิลลาห์นะครับพี่น้องอุบาดะบินซอมิดเขาคือเป็นมุจาฮิดีนเป็นผู้ที่ออกต่อสู้ในทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอุลามะนักประวัติศาสตร์จึงบันทึกเอาไว้ว่าอุบาดะบินซอมิดเวลาอยู่ในสนามรบนั้นท่านเปรียบประหนึ่งสิงโตนะครับพี่น้องที่พุ่งเข้าใส่ศัตรูโดยไม่มีการกลัวใดๆทั้งสิ้นด้วยกับบุคลิกภาพด้วยกับเดี๋ยวเราจะได้เล่าอินชาอัลลอฮ์ความน่าเกรงขามของท่านอุบาดะบินซอมิดท่านจึงมีบุคลิกแรกคือการเป็นมุจาฮิดฟีซาบิลิลลาห์นะครับเป็นดังสิงโตเวลาอยู่ในสนามรบสองท่านจะเป็นอาบิดนะครับพี่น้องเมื่อเสร็จจากสนามรบยามหมดศึกยามศึกจบพี่น้องอุบาดะบินซอมิดท่านก็จะเป็นนักอิบาดัตที่เข้มแข็งนะพี่น้องท่านจะเป็นนักอิบาดัตที่ขยันขันแข็งมากในยามค่ำคืนอุบาดะบินซอมิดจะใช้เวลาไปในการละหมาดในการซิกรุลลอฮ์ในการอ่านอัลกุรอานนี่คือสิฟัตหรือนิสัยของซอฮาบะห์ทุกคนฟุรซานุลนะฮารวะเราะห์บานุลไลล์จะเป็นอัศวินตอนกลางวันและเป็นเหมือนกับนักอิบาดัตในยามค่ำคืนอุบาดะท่านเป็นนักอิบาดัตในยามศึกสงบและบุคลิกที่สามของอุบาดะมุอัลลิมันท่านยังเป็นคนสอนให้แก่บรรดาซอฮาบะห์ด้วยกันดังนั้นอุบาดะบินซอมิดพี่น้องที่รักนอกจากจะกล้าในการญิฮาดเข้มแข็งในการญิฮาดท่านยังเป็นคนที่มีอิบาดะห์ที่เข้มแข็งสามท่านยังเป็นคนที่คอยสอนบรรดาซอฮาบะห์ด้วยกันเพราะว่าอุบาดะบินซอมิดท่านคือหนึ่งในฮาฟิซอัลกุรอานท่านเป็นนักฮาฟิซอัลกุรอานท่านเป็นคนที่ท่องจำอัลกุรอานแล้วท่านเป็นคนที่ทำหน้าที่รวบรวมอัลกุรอานนะครับพี่น้องในสมัยซอฮาบะห์อุบาดะบินซอมิดรอฎิยัลลอฮุอันฮุสามบุคลิกภาพพี่น้องที่รักอยู่ในตัวคนคนเดียวไม่ใช่เรื่องง่ายวันนี้เราเห็นคนคนหนึ่งอาลิมแต่เขาขี้ขลาดนะครับพี่น้องวันนี้เราเห็นคนคนหนึ่งมีความรู้นะพี่น้องแต่เขาขี้เกียจอิบาดะห์วันนี้เราเห็นคนคนหนึ่งขยันอิบาดัตแต่เขาไม่ใช่คนมีความรู้วันนี้เราเห็นคนที่มีความกล้าหาญแต่เขาไม่ขยันอิบาดัตอื่นเขาไม่ใช่คนมีอาลิมไม่ความรู้แต่อุบาดะห์บินซอมิดรอฎิยัลลอฮุอันฮุอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาใส่สิฟัตทั้งสามในตัวคนคนเดียวทั้งกล้าหาญนะครับพี่น้องและขยันอิบาดัตกล้าหาญขยันอิบาดัตและมีความรู้ด้วยครบในตัวคนคนเดียวพี่น้องที่รักนั่นคืออุบาดะห์บินซอมิดรอฎิยัลลอฮุอันฮุพี่น้องครับท่านอุบาดะห์บินซอมิดจึงอยู่ลักษณะแบบนั้นท่านหมดเวลาไปกับการอิบาดัตหมดเวลาไปกับการเคารพภักดีต่ออัลต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เคียงข้างนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นวะฟาตนะครับพี่น้องมาถึงอุบาดะห์อยู่ในยุคของท่านอบูบักรอัสซิดดีกรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะพี่น้องเวลาอยู่ในยุคท่านอบูบักรเนี่ยเขาเรียกว่าความเฉิดฉายของอุบาดะห์บินซอมิดยังไม่เท่ากับตอนที่อยู่ในยุคของอามีรุลมุมินีน
อุมัรบินค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะครับพี่น้องอยู่ในยุคอุมัรบินค็อฏฏอบปรากฏว่าท่านอุบาดะห์นั้นเกิดเหตุการณ์ครั้งหนึ่งพี่น้องที่รักครับท่านอุมัรบินค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะท่านเนี่ยได้ขยายอาณาจักรอิสลามออกไปไกลมากๆนะพี่น้องเข้าไปยังเปอร์เซียเข้าไปยังชามเข้าไปยังกูฟะไปไกลมากๆในยุคของอุมัรบินค็อฏฏอบผมเลยดูบอกว่าอุมัรบินค็อฏฏอบ อดีตคนที่เคยคิดจะฆ่าท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคนที่เป็นศัตรูกับอิสลามพี่น้องที่รักแต่เมื่อมารับอิสลามท่านกลับขยายอาณาจักรอิสลามออกไปไกลมากๆเราจึงมันเป็นจุดที่เสนอและเป็นจุดที่สนองตอบต่อสังคมว่าคนจะเลวหรือไม่อดีตจะเคยชั่วร้ายเลวร้ายมาขนาดไหนก็ตามไม่ได้หมายความว่าคุณจะเปลี่ยนตัวเองเป็นคนดีไม่ได้อุมัรบินค็อฏฏอบขยายอาณาจักรอิสลามออกไปไกลมากนะครับพี่น้องจนกระทั่งขยายไปถึงเมืองชามเมื่อถึงเมืองชามพี่น้องที่รักครับปรากฏว่าในขณะนั้นนะครับมุอาวิยะห์ได้ส่งนะครับพี่น้องจดหมายเนี่ยมาหาอุมัรบินค็อฏฏอบและกล่าวว่าตอนนี้เมืองชามเนี่ยอิสลามคนในเมืองชามรับอิสลามขึ้นมากเป็นทวีคูณฉันอยากจะให้ท่านเนี่ยส่งซอฮาบะห์มาสัก3 คนนะพี่น้องอามีรุชชามนะครับพี่น้องในตอนนั้นขอจากอามีรุลมุมินีนอุมัรบินค็อฏฏอบได้โปรดส่งซอฮาบะห์มา3 คนเพื่อที่จะมาสอนอัลกุรอานมาสอนหลักการปฏิบัติมาสอนหลักชะรีอะห์เรื่องราวของเกี่ยวกับการศาสนาอิสลามพี่น้องเขาขอแค่3 คนนะครับพี่น้องขอแค่3 คนอุมัรบินค็อฏฏอบเมื่อได้รับจดหมายอันนี้พี่น้องครับท่านอุมัรบินค็อฏฏอบจึงเรียกประชุมซอฮาบะห์โดยที่อุมัรบินค็อฏฏอบเลือกมาทั้งหมด5 ท่านนะพี่น้องท่านอุมัรบินค็อฏฏอบเลือกมา5 คนพี่น้องที่รักเขาขอแค่3แต่อุมัรเลือกมา5 คนนั่นคือ1อุบาดะห์บินซามิดรอฎิยัลลอฮุอันฮุท่านมุอาซบินญะบัลท่านอุบัยบินกะอับท่านอบูดัรดะรอฎิยัลลอฮุอันฮุและท่านอบูอัยยูบอัลอันซอรี5 คนนี้พี่น้องที่รักครับ5 คนที่อุมัรบินค็อฏฏอบเลือกมาพี่น้องไม่ใช่คนธรรมดานะครับพี่น้องเป็นคนระดับหัวกะทิของซอฮาบะห์ก็ว่าได้อุบาดะห์บินซามิดมุอาซบินญะบัลอุบัยบินกะอับอบูดัรดะและก็อบูอัยยูบอัลอันซอรี5 คนพี่น้องอุมัรเลือกมาซึ่งทั้ง5 คนเนี่ยนะครับพี่น้องเป็นฮาฟิซอัลกุรอานและเป็นผู้ที่ทำหน้าที่รวบรวมอัลกุรอานหมดเลยทั้ง5 คนเมื่อท่านอุมัรบินค็อฏฏอบเลือกมา5 คนนี้พี่น้องครับท่านอุมัรก็กล่าวกับ5 ท่านนี้ว่าท่านทั้งหลายจงประชุมหารือกันนะว่าใครที่จะไปทำงานดาวะห์และอุทิศตัวเองไปอยู่ณเมืองชามเพื่อจะทำการสั่งสอนผู้คนพี่น้องท่านอุมัรบินค็อฏฏอบให้คนทั้ง5 คนซอฮาบะห์ทั้ง5 คนนี้ปรึกษาหารือและประชุมเลือกกันมาให้มุชาวัรห์และปรึกษาหารือกันมาว่าจะเอาใคร3 คนเมื่อ5 คนนี้ประชุมกันพี่น้องที่รักครับบอกกับอามีรุลมุมินีนเลยว่าเราไม่ต้องประชุมแล้วอบูอัยยูบ เชคุนกะบีรท่านอบูอัยยูบเป็นชายอาวุโสและมีอายุมากท่านอุบัยบินกะอับท่านไม่สบายเจ็บป่วยหนักดังนั้นเหลือพวกเรา3 คนนะเหลือพวกเรา3 คนคืออุบาดะห์มุอาซและอบูดัรดะ3 คนพี่น้องดังนั้นซอฮาบะห์ทั้ง5 คนจึงบอกว่าเราไม่ต้องเลือกไม่ต้องประชุมใดๆแล้วท่านอบูอัยยูบอาวุโสท่านอุบัยบินกะอับเจ็บป่วยเรา3 คนพร้อมจะสละแล้วเดินทางไปเองพี่น้องคำว่าสละแล้วไปอยู่ที่เมืองชามพี่น้องครับ
ไม่เหมือนกับผมไปบรรยายที่กรุงเทพหรือไม่เหมือนกับเราไปทำงานศาสนาที่นั่นที่นี่แล้วเราก็กลับซอฮาบะห์เดินทางทิ้งบ้านบางครั้งต้องทิ้งภรรยาทิ้งลูกไปอยู่ต่างแดนพี่น้องเอาภรรยาเอาลูกไปด้วยซึ่งไปอยู่ต่างแดนนั้นไม่รู้ว่าจะได้กลับมาบ้านอีกหรือไม่อาจจะตายแล้วเสียชีวิตที่นั่นเลยแต่เมื่ออิสลามต้องการอัลลอฮ์ต้องการนะครับพี่น้องหลักศาสนาถึงเวลาท่านต้องสละตัวเองยังไงซอฮาบะห์ก็ต้องไปซอฮาบะห์3ท่านจึงเดินทางพี่น้องอุบาดะห์บินซอมิตท่านจึงไปประจำที่เมืองฮิมส์นะครับพี่น้องมูอาซบินญะบัลท่านไปประจำที่ปาเลสไตน์นะครับพี่น้องท่านอบูดาร์ดะท่านอยู่ที่ดิมัช3คนอยู่3หัวเมืองพี่น้องทำหน้าที่ในการสอนในการอบรมในการเป็นครูอบรมแก่บรรดาประชาชนในเมืองชามจนเข้าใจและกระจ่างแจ้งในเรื่องหลักการอิสลามนี่คือความเสียสละของซอฮาบะห์พี่น้องผมพูดเมื่อกี้พี่น้องอบูอัยยูบชายชรานะครับเราดูซอฮาบะห์ชราซอฮาบะห์แก่ซอฮาบะห์อายุเยอะพี่น้องรู้ไหมว่าอบูอัยยูบคนแก่คนชราคนเนี้ยจบชีวิตยังไงพี่น้องรู้ไหมครับว่าอบูอัยยูบอันซอรีคนที่ซอฮาบะห์บอกว่าอาวุโสเนี่ยพี่น้องสุดท้ายชีวิตเขาเป็นยังไงอบูอัยยูบเสียชีวิตแผ่นดินพี่น้องที่รักกิสตันตานียอิสตันบูลหรือตุรกีในปัจจุบันเนี่ยอบูอัยยูบชราแต่ใจสุดท้ายออกไปญิฮาดฟิซะบิลิลลาห์อบูอัยยูบกล่าวว่าฉันตายที่ไหนจงเอาไม้ยะฉันฝังที่แผ่นดินศัตรูอย่าเอากลับมาดีนะนี่คือคนแก่นี่คือชายชราอาวุโสแต่เป็นซอฮาบะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอุบาดะห์บินซอมิตท่านจึงอยู่ที่เมืองชามอบรมดูแลผู้คนสั่งสอนนะครับพี่น้องจนกระทั่งท่านอุมัรบินค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุความที่อุบาดะห์บินซอมิตเป็นคนตรงพี่น้องที่รักขณะนั้นมุอาวิยะห์บินอบีซุฟยานท่านมุอาวิยะห์ปกครองเมืองชามอยู่มีบางอย่างที่อุบาดะห์บินซอมิตไม่เห็นด้วยกับท่านมุอาวิยะห์บินอบีซุฟยานท่านอุบาดะห์จึงเตือนมุอาวิยะห์ท่านมุอาวิยะห์แต่ท่านมุอาวิยะห์ไม่รับข้อตักเตือนของท่านอุบาดะห์จึงเกิดปากเสียงและจะบังคับให้อุบาดะห์ตามมุอาวิยะห์ท่านอุบาดะห์บอกว่าวัลลอฮ์ขอสวาตุลละฉันจะไม่อยู่บนแผ่นดินเดียวกับท่านพี่น้องท่านอุบาดะห์จึงโกรธมุอาวิยะห์มากตอนนั้นและก็เดินทางกลับมาดีนะเมื่อกลับมามาดีนะครับพี่น้องอุมัรบินค็อฏฏอบถามว่าทำไมเจ้าถึงกลับมาดีนะอุบาดะห์จึงอธิบาย เมื่ออธิบายครับพี่น้องท่านอุมัรจึงบอกว่าท่านอุบาดะห์เอ๋ยท่านต้องกลับไปที่เมืองนั้นกับะฮัลลอฮุอัรฎอนถ้าพูดง่ายๆความหายนะจะประสบแด่แผ่นดินนั้นลัสตาฟีแผ่นดินใดที่ไม่มีเจ้าอยู่ขอให้ความหายนะจงประสบแด่ที่นั่นนั่นคือการที่อุมัรยอมรับในตัวอุบาดะห์บินซอมิตให้อุบาดะห์กลับไปและมีคำสั่งถึงมุอาวิยะห์โดยตรงว่าลาอิมรอตันอะลาอุบาดะห์บินซอมิตไม่มีการบังคับใดๆทั้งสิ้นแก่อุบาดะห์บินซอมิตฮุวะอามีรุลินัฟซีอุบาดะห์บินซอมิตเขาคือนายตัวเขาเองสั่งนะครับพี่น้องว่ามุอาวิยะห์ท่านไม่มีสิทธิ์และไม่ต้องยุ่งใดๆทั้งสิ้นกับอุบาดะห์บินซอมิตพี่น้องอุบาดะห์บินซอมิตจึงเป็นซอฮาบะห์ที่อุมัรบินค็อฏฏอบยอมรับในตัวท่านคนอย่างท่านอุมัรบินค็อฏฏอบยอมรับใครนะครับพี่น้องท่านไม่ต้องถามแล้วว่าบุคลิกคนนั้นเป็นเช่นไรท่านไม่ต้องถามแล้วว่าความสิกก็ความหนักแน่นของคนนั้นเป็นขนาดไหนท่านอุบาดะห์บินซอมิตท่านได้รับการยอมรับจากอามีรุลมุมินีนอุมัรอิบนุค็อฏฏอบจนเหตุการณ์ครั้งหนึ่งพี่น้องที่รักครับท่านอุมัรบินค็อฏฏอบรอฎิยัลลอฮุอันฮุต้องการที่จะทำงานดะวะห์ให้อิสลามไปถึงโรมันดูนะครับพี่น้องซอฮาบะห์ในอดีตขยายอาณาจักรอิสลามออกไปเรื่อยๆในยุคที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตในยุคที่ไม่มีโซเชียล ในยุคที่ขี่ม้าในยุคที่
เดินกลางทะเลทรายแต่อิสลามขยายออกไปเกือบครึ่งโลกดูความอ่อนแอของอุมมะเราในวันนี้เรามีโซเชียลเรามีอินเทอร์เน็ตเรามีรถยนต์แต่ทั้งหมดสื่อโซเชียลอินเทอร์เน็ตรถยนต์หรือเทคโนโลยีต่างๆที่เกิดขึ้นกลับกลายเป็นว่ามุสลิมเอามาโจมตีมุสลิมด้วยกันเองเราเอาสื่อเทคโนโลยีสร้างความแตกแยกให้ระหว่างอุมมะห์โดยไม่ได้คิดขยายอิสลามออกไปไกลกว่านี้เลยนี่คือความอ่อนแอและความทุเรศของพวกเราในวันนี้นะครับพี่น้องนี่คือความอ่อนแอของตัวเราในวันนี้พี่น้องที่รักซอฮาบะห์ขยายออกจนอุมัรบินค็อฏฏอบท่านมีความคิดว่าท่านต้องขยายอิสลามจนถึงโรมันเป็นไปได้เหรออาจารย์มุสลิมจะไปถึงโรมันขอโทษนะครับพี่น้องมีซอฮาบะห์นบีคนหนึ่งนะครับพี่น้องซอฮาบะห์นบีคนหนึ่งมัสลามะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุเคยบอกกับท่านนบีเอาไว้ว่าอัตินี300 ฟาริสันยารอซูลุลลอฮ์ฉันขออัศวิน300 คนฉันขออัศวินแค่300 คนฉันจะพิชิตโรมันทันทีเขาขอแค่300เขาพร้อมพิชิตโรมันนะพี่น้องนี่คือซอฮาบะห์นบีบอกฉันขอแค่300 คนยารอซูลุลลอฮ์ฉันจะพิชิตโรมันเลยนี่คือความเด็ดขาดของซอฮาบะห์นบีนี่คือความมั่นใจของซอฮาบะห์ที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอ300วันนี้โลกมุสลิมมีเป็นพันล้านยังทำอะไรไม่ได้เลยกับยิวดอะไรอะพี่น้องนี่คือความอ่อนแอของเราไม่ใช่ความแข็งแกร่งของยิวดนี่คือความอ่อนแอของอุมมะห์ไม่ใช่ความแข็งแกร่งของยิวดซอฮาบะห์ขอ300ฉันจะพิชิตโรมันเลยยารอซูลุลลอฮ์นะครับพี่น้องนี่คือซอฮาบะห์นบีอุมัรบินค็อฏฏอบบอกเราจะขยายออกจนถึงโรมันแต่วันนั้นมันติดที่เมืองหนึ่งพี่น้องก็คือมัสยิดหรืออียิปต์ในปัจจุบันอียิปต์พี่น้องที่รักอดีตอยู่ภายใต้อานัตการปกครองโรมันยังไม่ได้เป็นมุสลิมจนอิสลามสมัยอุมัรบินค็อฏฏอบก้าวไปถึงมัสยิดนำโดยซอฮาบะห์ที่ชื่อว่าอัมบินอัสรอฎิยัลลอฮุอันฮุเมื่อไปถึงที่นั่นพี่น้องที่รักครับปรากฏว่ามันต้องผ่านเมืองนี้ป้อมบาบิลุนนะพี่น้องป้อมบาบิลุนอยู่จะเข้าสู่ตีเมืองโรมันได้อียิปต์เป็นป้อมปราการดักเอาไว้ตอนนั้นอียิปต์พี่น้องมัสยิดอยู่ภายใต้การปกครองอานัตของโรมันขุดคูรอบเมืองนี้นะครับพี่น้องกองทัพมุสลิมเวลาไปถึงมันทุบสะพานออกแล้วเป็นช่วงเวลาที่แม่น้ำไนล์ขึ้นซอฮาบะห์ชะฮีดตั้งกี่ศพพี่น้องที่รักจมน้ำทั้งคนทั้งม้าจมน้ำเสียชีวิตเกือบหมดเสียชีวิตมากจนท่านอัมบินอาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุเขียนจดหมายกลับมาดีนะบอกอามีรุลมุอ์มินีนอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบยาอุมัรยาอามีรุลมุอ์มินีนเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบรรดาโรมันตัดสะพานออกจนกระทั่งพวกเรามุสลิมจมน้ำชะฮีดตายหลายศพขอได้โปรดให้ท่านส่งกองทัพมาสนับสนุนและมาช่วยเราด้วยพี่น้องครับเมื่ออุมัรบินค็อฏฏอบได้รับจดหมายจากอัมบินอัสอุมัรบินค็อฏฏอบส่งจดหมายกลับมาที่อัมและบอกว่าวะญะตุอิลัยกฉันส่งกองทัพไปสนับสนุนและเพิ่มให้เจ้า 4,000 คน 4,000 คนมาเนี่ยใน 1,000 คนมีแม่ทัพคุมมาด้วย4 คนนะครับพี่น้องอุบาดะห์บินซอมิตอัซซุบัยบินอาวามมิกดาดบินอัสวัดนะครับพี่น้องและมัสลามะบินมุคัลลัด4 คนพี่น้องที่รัก4 คนที่ผมพูดระดับไหนอะครับพี่น้องนี่ระดับแม่ทัพในยุคท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยาอัลลอฮ์อุบาดะห์บินซอมิตอัซซุบัยบินอาวามมิกดาดบินอัสวัดมัสลามะอัลมุคัลลัดพี่น้องมัสลามะนี่แหละครับพี่น้องอินชาอัลลอฮ์ที่เคยขอนบีว่าฉันขอกองทัพ300 คนฉันจะพิชิตโรมันเอง
4 คนคุมมาพี่น้องที่รักนำกองทัพมา 4,000 คนนะมาสนับสนุนอัมบินอัสเพื่อพิชิตอียิปต์ในบางรายงานในประวัติซอฮาบะห์พี่น้องครับบอกว่าอุมัรบินคอฏฏอบเขียนจดหมายถึงอัมบินอัสว่าอาจิบตุฉันแปลกใจเหลือเกินอัมเอ๋ยในการล่าช้าของเจ้าในการที่เจ้าจะต่อสู้กับอียิปต์กับมัสยิดทำไมถึงชนะยังไม่ได้ท่านอุมัรบินคอฏฏอบเตือนแกอัมว่าที่เราชนะเขาไม่ได้ไม่ใช่อะไรหรอกอัมเพียงแต่ว่าตอนนี้เรารักดุนยามากขึ้นแล้วดุนยาเข้าไปในหัวใจเราจึงไม่สามารถจะชนะกองทัพศัตรูได้เลยอิสลามพี่น้องเมื่อใดดุนยาเข้าความอ่อนแอเกิดเมื่อใดเขารักดุนยารักชื่อเสียงรักเงินทองรักโลกรักความสบายเมื่อนั้นความชิบหายและความหายนะเกิดขึ้นทันทีทำไมซอฮาบะห์จึงตกใจและกลัวเวลาดุนยาเข้าในขณะที่เราวันนี้ตกใจเวลาดุนยาออกจริงนะฮะพี่น้องจริงดูสิพี่น้องตอนนี้เวลาโควิดรายได้หมดอะไรหมดเงินหมดงานหมดตกใจหมดเลยพูดง่ายๆว่าตกใจกันชิบหายไปปวดเลยพี่น้องตกใจเงินหมดรายได้ผมก็ตกใจใครก็ตกใจนี่คือความอ่อนแอของเราแต่ซอฮาบะห์ตกใจเวลาเงินเข้าของเราตกใจเวลาเงินออกนี่คือความต่างระหว่างเรากับซอฮาบะห์ไม่ต้องแปลกใจทำไมมัสยิดอักษรยังอยู่กับยะฮูดเพราะอุมมะฮ์อิสลามมันยังไม่ได้เรื่องในบางเรื่องเรายังอ่อนแอในอีกหลายๆเรื่องเรายังอ่อนแอในเรื่องทางโลกดุนยายังเป็นที่รักในใจของเราพี่น้องที่รักอย่าคิดจะเป็นหนึ่งถ้าท่านยังเป็นทาสดุนยาซอฮาบะห์นบีมาถึงพี่น้องครับอัลลอฮฺอักบัรอุบาดะห์บินซอมิตรอฎิยัลลอฮุอันฮุมุกาวกิสตอนนั้นท่านนะครับมุกาวกิสเนี่ยเป็นผู้นำเมืองอียิปต์ในตอนนั้นมุกาวกิสรู้ข่าวว่าอามีรุลมุมินีนอุมัรบินคอฏฏอบส่งกองทัพมาเพิ่มมุกาวกิสจึงส่งสายลับเข้าไปในกองทัพอิสลามพี่น้องเพื่อจะดูว่ามุสลิมมันอยู่กันยังไงนะเขาเรียกว่าสายลับสอดแนมนะสายลับมาพี่น้องที่รักกองสอดแนมของมุกาวกิสมุกาวกิสเนี่ยคือผู้นำเมืองอียิปต์ในตอนนั้นนะส่งไปพี่น้องที่รักเมื่อสายลับเนี่ยไปอยู่ปนกับบรรดามุสลิมตอนนั้นสืบข่าวและจดบันทึกข้อมูลทั้งหมดกลับมาหามุกาวกิสถามสายลับของพวกเขาว่าไหนลองบอกฉันสิว่ากลุ่มชนที่มาเนี่ยบรรดาอาหรับที่มาเนี่ยพวกเขาเป็นคนยังไงบ้างยาอัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์พี่น้องเชื่อไหมว่าสายลับที่ไปสอดแนมมุสลิมกลับมารายงานว่ายังไงครับเขาบอกว่าละกอดรอไอนะโอมุกาวกิสเอ๋ยเราเจอกลุ่มชนหนึ่งอัลมาอุตอัชฮาอิลัยฮิมมินัลฮัยะเราไปเจอกลุ่มชนหนึ่งมาเนี่ยกลุ่มชนนี้แปลกมากพวกเขาทั้งหมดรักความตายมากกว่าการมีชีวิตยาอัลลอฮ์สิ่งแรกที่คนเห็นจากบรรดาซอฮาบะห์เขารักความตายมากกว่าการมีชีวิตข้อแรกของซอฮาบะห์เหมือนกับเราไหมครับซอฮาบะห์อยากตายมากกว่าอยากอยู่ของเราอยากอยู่มากกว่าอยากตายข้อแรกก็ต่างแล้วพี่น้องเอ้ยเขาบอกซอฮาบะห์เราไปสอดแนมมาเนี่ยนะท่านมุกาวกิสความตายเป็นที่รักสำหรับเขามากกว่าการมีชีวิตอยู่สองอัตตาวาดุความถ่อมตนเป็นที่รักสำหรับพวกเขามากกว่าการถูกให้เกียรติอัลลอฮ์นี่นิสัยซอฮาบะห์เขาชอบที่จะทำตัวให้ต่ำมากกว่าที่จะทำตัวยิ่งใหญ่ของเราวันนี้ชอบทำตัวให้ยิ่งใหญ่แต่เกลียดจะทำตัวเองต่ำต้อยซอฮาบะห์ชอบที่ตัวเองจะทำตัวต่ำต้อยไม่ต้องการที่จะแบ่งจะโอ้อวดใดๆทั้งสิ้นนะพี่น้องนี่คือซอฮาบะห์เทสพวกเราอะชอบเวลาคนยกน้อยใจเวลาคนมองไร้ค่าถ้านิสัยยังเป็นอย่างนี้อย่าคิดพิชิตดุนยาพี่น้อง
เพราะท่านก็คือกาทาสดุนยาตัวหนึ่งแค่นั้นเองซอฮาบะห์นบีไปดูอัลลอฮ์พวกเขารักในความตายมากกว่าการมีชีวิตและพวกเขาชอบในความต่ำต้อยมากกว่าเกียรติยศเมื่อถึงเวลาละหมาดปรากฏว่าไม่มีคนใดคนหนึ่งเลยในหมู่พวกเขาที่จะอยู่นอกจากพวกเขาจะมุ่งสู่ไปละหมาดหมดเลยนี่คืออีกนิสัยหนึ่งในยามกลางคืนของพวกเขาลุกขึ้นทำอิบาดัตต่อพระผู้เป็นเจ้าของเขาและอามีรุฮุมผู้นำของเขาเราไม่สามารถจะแยกออกได้ว่าใครคือผู้นำแล้วใครคือผู้ตามเพราะกาวาฮิดินเหมือนกับคนคนเดียวเลยไม่มีแบ่งแยกไม่มีที่นั่งพิเศษไม่มีการยกไม่มีการโยย่องยกย่องบ้าบอคอแตกไม่มีใดๆทั้งสิ้นแสดงว่าอิสลามที่เขาเห็นความเท่าเทียมกันมีหมดเลยพี่น้องไม่ว่าจะเป็นผู้นำหรือผู้ตามเหมือนกันเป๊ะดูไม่ออกว่าใครคืออามีรและใครคือผู้ตามนี่คือแบบอย่างที่อิสลามสอนและท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนแก่อุมมะเอาไว้นี่คือรอซูลพี่น้องที่รักคนไปหานบีครับไม่เคยเห็นนบีมาก่อนเมื่อเข้าไปหาในมัสยิดท่านนบีนั่งอยู่กับซอฮาบะห์จนคนตะโกนออกมาว่าอัยยุกุมมุฮัมมัดใครเนี่ยคนไหนคือมุฮัมมัดเพราะนบีนั่งเหมือนกับซอฮาบะห์นั่งนบีเอนเหมือนซอฮาบะห์เอนนบีคุยเหมือนซอฮาบะห์คุยนบีนั่งกับซอฮาบะห์ดังนั้นสายสืบที่ไปดูจึงบอกว่าพวกเขารักความตายมากกว่าการมีชีวิตพวกเขาชอบในความต่ำต้อยมากกว่าการถูกยกย่องพวกเขาเวลาถึงละหมาดจะละหมาดหมดทุกคนเลยและเวลายามค่ำคืนพวกเขาลุกขึ้นละหมาดตะฮัจญุดและพวกเขาดูไม่ออกว่าใครเป็นอามีรและใครเป็นผู้ตามพี่น้องและพวกเขาชอบนั่งบนพื้นดินธรรมดายาอัลลอฮ์เขานั่งบนพื้นดินและพวกเขาก็กินอาหารบนพื้นดินไม่ได้นั่งเก้าอี้หรูหราเขานั่งบนพื้นดินพี่น้องนั่งทานอาหารบนพื้นดินเขาอยู่อย่างต่ำต้อยมากทันทีที่มูเกากิสได้ยินพี่น้องมูเกากิสศัตรูอิสลามรู้ไหมครับมูเกากิสพูดว่าอะไรมูเกากิสบอกว่าชนกลุ่มนี้เนี่ยนะแล้วอาราดูอัยยัคลุลจิบัลถ้าพวกเขาต้องการจะยกภูเขาขึ้นและคอลาอูเฮมินมาเกเนียเขาจะสามารถยกภูเขาได้ทั้งลูกมูเกากิสยังยอมรับในความยิ่งใหญ่ของซอฮาบะห์พี่น้องเห็นอะไรไหมซอฮาบะห์ไม่ต้องใส่เสื้อแพงซอฮาบะห์ไม่ต้องมีคนตาเหมือนเป็ดอย่างนั้นพี่น้องที่รักซอฮาบะห์ไม่ต้องมีคนมายกย่องมาเชียร์มาอวยมาบ้ามาคอแตกไม่มีอะไรทั้งสิ้นซอฮาบะห์ใส่เสื้อเก่าซอฮาบะห์ขี่ล้าซอฮาบะห์พี่น้องอยู่เหมือนชาวบ้านปกติทั่วไปแต่ศัตรูอิสลามแค่เห็นซอฮาบะห์เขาก็ยกย่องซอฮาบะห์วันนี้เราใส่เสื้อตัวเป็นพันวันนี้เราขับรถราคาเป็นล้านวันนี้เรามีลูกน้องเดินตามหมดใครให้เกียรติและเห็นในความน่าเกรงขามของอุมมะฮ์อิสลามมากที่เขาไม่เห็นความน่าเกรงขามของเราเพราะเราแสวงหาเกียรติอื่นจากอิสลามแค่นั้นเองหากอุมมะฮ์อิสลามแสวงหาเกียรติจากอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะยกย่องแต่เมื่อได้แสวงหาเกียรติจากดุนยาอัลลอฮ์อัลลอฮ์จะให้เราต่ำขึ้นอีกอัลลอฮ์จะให้เราตกต่ำขึ้นอีกเพราะเราแสวงหาเกียรติจากมนุษย์ไม่ได้หาจากอัลลอฮ์มุคาวกิสพี่น้องเมื่อทราบอย่างนั้นจึงส่งจดหมายไปที่อัมบินอัสแล้วบอกว่าเราขอเจรจาได้โปรดส่งตัวแทนมาคุยกับเราด้วยพี่น้องมุคาวกิสต้องการจะคุยกับตัวแทนพี่น้องที่รักอัมบินอัสจึงประชุมกับซอฮาบะห์นะครับพี่น้องตั้งใจฟังดีๆนะตรงนี้ประชุมกับซอฮาบะห์ชูโรเลือกมา10 ท่านเลือกมา10 ท่านไปหามูเกากิสเพื่อจะเป็นตัวแทนในการพูด10 ท่านที่มาถึงมีการประชุมมุชาวัรกันตกลงปลงใจว่าเราจะเลือกให้ท่านอุบาดะห์บินซอมิต
เป็นมุตะกัลลิมนี่คือคนพูดพี่น้องแสดงว่า10 คนที่ไปเนี่ยนะไม่ใช่พูดกันหมดเลยทุกคนตายเลยพี่น้องคนนี้ก็จะพูดคนนั้นก็จะพูดคนนี้ก็จะพูดป้าพังหมดเลยสุดท้ายซอฮาบะห์บอก9 คนจะเงียบ9 คนจะเงียบนะแต่คนเดียวเราจะให้เขาพูดซอฮาบะห์ตกลงกันว่าคนที่จะพูดเรายอมรับให้ท่านอุบาดะห์บินซอมิตเป็นคนพูดพี่น้องเมื่อตกลงเสร็จทั้ง10 ท่านจึงเดินเข้าไปในวังของมุเกากิสยาอัลลอฮ์เมื่อเข้าไปในวังมุเกากิสพี่น้องผู้นำเมืองมุสลิมในอดีตในตอนนั้นมุเกากิสบอกใครจะพูดกับฉันคนชี้ไปที่อุบาดะห์บินซอมิตยาอัลลอฮ์เมื่อมุเกากิสมองไปที่อุบาดะห์พี่น้องเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับมุเกากิสมองไปที่อุบาดะห์บินซอมิตมุเกากิสสั่นเลยพี่น้องตัวสั่นทำไมถึงสั่นอัลลอฮฺอักบัรเพราะรูปร่างของท่านอุบาดะห์บินซอมิตบุคลิกของท่านอัลลอฮฺตะอาลาให้ความยิ่งใหญ่มากท่านเป็นคนตัวสูงมากท่านอุบาดะห์บินซอมิตเป็นคนตัวสูงมากและเป็นคนตัวใหญ่มีผิวสีดำพี่น้องที่รักและมีเขาที่ดกบุคลิกของท่านแค่ดูยังตัวสั่นแล้วน่ากลัวมากสำหรับศัตรูอิสลามนี่แค่อุบาดะห์บินซอมิตนะครับพี่น้องแล้วถ้าเห็นอุมัรบินค็อฏฏอบจะขนาดไหนมุเกากิสเห็นอุบาดะห์บินซอมิตตัวสั่นเลยพี่น้องกลัวจึงบอกกับคนที่เหลือว่าเลือกคนอื่นมาพูดฉันจะไม่พูดกับคนคนนี้เพราะฉันกลัวเขาซอฮาบะห์คนอื่นได้ยินอย่างนั้นบอกว่านี่คือฮาดาอามีรุนานี่คืออามีรของเรามอบให้เขาเป็นคนพูดพี่น้องมุเกากิสกลัวก็กลัวด้วยกับบุคลิกของอุบาดะห์บินซอมิตสูงใหญ่ผิวดำมีเขาดกแต่สำหรับผู้ศรัทธาด้วยกันมาชาอัลลอฮ์ท่านมีนูรมากแต่สำหรับศัตรูอิสลามอาฮาบไฮบความน่าเกรงขามถูกประดับเอาไว้ทำให้คนกลัวพี่น้องที่รักเมื่อมุเกากิสหันมาว่ายังไงก็ต้องคุยกับอุบาดะห์มุเกากิสจึงบอกว่าท่านจงพูดกับฉันดีๆนะพูดเสียงค่อยๆพูดเบาๆนะเพราะฉันกลัวท่านพูดตรงๆเลยพี่น้องมุเกากิสบอกฉันกลัวท่านพูดกับฉันดีๆนะพี่น้องอุบาดะห์ได้ยินอย่างนั้นอุบาดะห์ตอบยังไงรู้ไหมครับบอกมุเกากิสยามุเกากิสโอ้มุเกากิสเอ้ยท่านเห็นฉันเนี่ยท่านยังกลัวฉันเลยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าท่านเห็นเพื่อนฉันอีก1,000 คนที่อยู่ข้างนอกกุลลุฮุมมิธลีเอาอัชชัดอีก1,000 คนที่รอฉันอยู่ข้างนอกทุกคนเหมือนกับฉันหมดเลยหรือน่าเกรงขามและน่ากลัวยิ่งกว่าฉันอีกอัลลอฮฺอักบัรอุบาดะห์พูดอย่างนั้นไปน้องยิ่งเพิ่มความกลัวให้กับมุเกากิสเพิ่มความกลัวขึ้นอีกบอกมุเกากิสเจ้าเห็นฉันคนเดียวเจ้ายังตัวสั่นยังกลัวขนาดนี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้นถ้าเจ้าไปเห็นเพื่อนฉันอีก1,000 คนที่อยู่ข้างนอกเขาทั้งหมดเหมือนฉันเลยเล่นน่ากลัวยิ่งกว่าฉันอีกพี่น้องมุเกากิสได้ยินอย่างนั้นพี่น้องที่รักครับถามอุบาดะห์ว่าแล้วพวกเจ้าออกมาทำไมถึงแผ่นดินนี้เจ้ามาทำอะไรอุบาดะห์บอกด้วยความสงบนิ่งว่านะอินนาคาราจนาแท้จริงพวกเราออกมาวันนี้ลิมารดอติลละเพื่อหวังความพอใจจากอัลลอฮ์เท่านั้นไม่ได้มาเพื่อหวังทรัพย์
ไม่ได้มาเพื่อหวังเกียรติยศไม่ได้มาเพื่อหวังอะไรทั้งสิ้นที่เรามาวันนี้หวังในความพอใจและความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเท่านั้นนะอีมุดดุนยาไลซะบินะอิมและสำหรับพวกเรามุสลิมแล้วความสุขในดุนยาไม่ใช่ความสุขอินนามันนะอีมุนะอีมุลอาคิเราะห์แต่ความสุขที่แท้จริงของพวกเรานั่นคือความสุขในอาคิเราะห์อัลลอฮฺอักบัรอุบาดะห์บินซอมิตพูดกับมุกาวกิสแบบนั้นทำไมเขาไม่กลัวพี่น้องมุกาวกิสเป็นผู้นำเป็นผู้คุมอาณาจักรเมืองมัสยิดทำไมอุบาดะห์บินซอมิตเป็นแค่ซอฮาบะห์ธรรมดาทำไมเขากล้าและเขาไม่กลัวอย่างนั้นพี่น้องที่รักเพราะอะไรรู้ไหมฮะนี่คือความน่าเกรงขามคนเวลากลัวอัลลอฮ์สุดหัวใจเขาจะไม่กลัวอะไรอีกเลยในโลกเขาจะไม่ยั่นและจะไม่กลัวแค่ใดๆทั้งสิ้นของมักลุกเขายืนหยัดและมั่นใจในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาซึ่งต่างจากเราพี่น้องที่รักครับเรากลัวมักลุกแต่เราไม่กลัวอัลลอฮ์เรากลัวมนุษย์แต่เราไม่กลัวผู้สร้างมนุษย์เรากลัวดุนยาแต่เราไม่กลัวอัลลอฮ์อุมัรบินค็อฏฏอบดุอากับอัลลอฮ์พี่น้องอย่าให้ฉันกลัวอะไรเลยทั้งในชั้นฟ้าและแผ่นดินนอกจากพระองค์เท่านั้นยาอัลลอฮ์อุมัรบินค็อฏฏอบอุบาดะห์บินซอมิตจึงพูดกับมุกาวกิสแบบนั้นด้วยบุคลิกอันยิ่งใหญ่มุกาวกิสขู่อุบาดะห์ต่อว่าอุบาดะห์เอ๋ยพวกเจ้าฉันยอมรับนะในความน่าเกรงขามในความซื่อสัตย์บริสุทธิ์อะไรของต่างแต่พวกท่านเนี่ยไม่สามารถจะต่อกรกับโรมันได้พวกเขาเตรียมกองทัพที่ยิ่งใหญ่มากกว่าพวกท่านหลายเท่าตัวซึ่งพวกท่านจะไม่มีทางสู้กับพวกโรมันได้โดยเด็ดขาดนี่คือการขู่ของมุกาวกิสพี่น้องขู่ใครไม่ขู่ไปขู่ซอฮาบะห์ขู่ใครไม่ขู่ไปขู่ซอฮาบะห์อินนาลิลลาฮิวะอินนาอิลัยฮิรอญิอูนตายสิครับเมื่อไปขู่ซอฮาบะห์ว่าซอฮาบะห์พวกท่านสู้กับโรมันไม่ได้นะพวกนั้นเตรียมกองทัพยิ่งใหญ่มากอย่างพวกท่านกองทัพมุสลิมเนี่ยท่านแพ้สถานเดียวนะท่านตายแน่นอนมุกาวกิสพูดอย่างนั้นท่านรู้ไหมครับพี่น้องว่าท่านอุบาดะห์ตอบว่ายังไงท่านอุบาดะห์บอกมุกาวกิสว่ามุกาวกิสเอ๋ยเจ้าจะมาขู่พวกเราให้เรากลัวความตายอย่างนั้นท่านรู้หรือไม่มุกาวกิสพวกเรามุสลิมทุกคนที่มาวันนี้เนี่ยพวกเราขอดุอาทุกครั้งในละหมาดให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้ตายชะฮีดคือตายในทางของอัลลอฮฺทุกครั้งเราขอหลังละหมาดทุกวันดุอาที่พวกเราขอตลอดคือขอให้ตายแล้ววันนี้เจ้าจะขู่ความตายกับพวกเราอย่างนั้นนะมุกาวกิสอัลลอฮฺอักบัรในบางรายงานอุบาดะห์พูดกับมุกาวกิสว่ายังไงรู้ไหมครับท่านอุบาดะห์กล่าวกับมุกาวกิสว่าอัมมาอันะฉันเนี่ยนะมุกาวกิสเอ๋ยมาอาฮาบุมิอะตะรจุลินมินอะดูยฉันเนี่ยไม่เคยกลัวเลยมุกาวกิสหากแม้วันนี้ศัตรู100 คนลาวิสตักบาลูนีจามีอาทั้ง100 คนมันจะบุกมาหาฉันคนเดียวรู้ไหมมุกาวกิสฉันไม่เคยหวั่นเลยแม้แต่น้อยนั่นคืออุบาดะห์กำลังบอกว่าฉันคนเดียวก็พร้อมสู้กับพวกท่าน100 คนซุบฮานัลลอฮ์นี่คืออะไรอะพี่น้องซอฮาบะห์พูดไม่ใช่พูดด้วยความบ้ายอบ้ายุเขาพูดด้วยอีหม่านมุกาวกิสได้ยินอย่างนั้นพี่น้องที่รักชัดเจนแล้วคนแบบนี้เราไม่มีทางต่อกรได้มาเพื่อรับความตายเต็มๆสุดท้าย ท่านอุบาดะห์บินซอมิตเสนออิสลามให้กับมุกาวกิส
มุกาคิสไม่เข้าอิสลามพี่น้องไม่ยอมรับสุดท้ายก็เกิดการต่อสู้ขึ้นพี่น้องครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อมุกาคิสไม่ยอมก็ต้องรบครั้งนี้พี่น้องเชื่อไหมว่าเกิดอะไรขึ้นอัซซุบัยรบินอาวามรอฎิยัลลอฮุอันฮุอัซซุบัยรกลับมารวมทัพกับท่านอุบาดะห์บินซามิตแล้วบอกว่าป้อมบาบิโลนเนี่ยนะเป็นป้อมสูงใหญ่มากดังนั้นท่านซุบัยรได้กล่าวออกมาดังๆว่าวันนี้อัซซุบัยรเนี่ยตัวฉันเนี่ยฉันขอมอบชีวิตฉันให้กับอัลลอฮ์พี่น้องอัซซุบัยรประกาศฉันขอมอบวะกับชีวิตฉันให้กับอัลลอฮ์ท่านทั้งหลายจงเอาบันไดที่สูงมาอัซซุบัยรให้เอาบันไดสูงมานะพี่น้องสูงกว่าป้อมสูงกว่ารั้วป้อมและอัซซุบัยรบอกว่าฉันจะขึ้นไปบนยอดบันไดแล้วทุกครั้งที่ฉันกล่าวตักบีรนั่นคือกล่าวคำว่าอัลลอฮฺอักบัรขอให้กองทัพมุสลิมทั้งหมดกล่าวตามฉันอัซซุบัยรบินอาวามปีนขึ้นบันไดสูงมากพี่น้องที่รักเมื่อถึงยอดบันไดอัซซุบัยรตักบีรออกมาว่าอัลลอฮฺอักบัรกองทัพมุสลิมเป็นพันพี่น้องกล่าวอัลลอฮฺอักบัรพร้อมกันหมดเลยเหมือนกับคนคนเดียวอัลลอฮฺอักบัรเสียงดังมากจนบรรดาศัตรูอิสลามที่อยู่ในป้อมบาบิโลนนั้นหัวใจสั่นไหวหมดเลยพี่น้องเพราะฟังเสียงตักบีรของซอฮาบะห์ใจสั่นเลยพี่น้องที่รักกลัวสุดท้ายอัซซุบัยรโดดนะพี่น้องจากบันไดโดดข้ามป้อมเข้ามาและมีคนร่วมโดดกับท่านประมาณ10 คนพี่น้องที่รัก เมื่อซุบัยรเข้าไปข้างในบรรดากองทหารมัสยิดในตอนนั้นเห็นมุสลิมโดดมาอย่างนั้นทั้งหมดตกใจหมดเลยพี่น้อง10 คนโดดเข้าไปในรั้วเพื่อจะไปเปิดประตูให้กองทัพอิสลามเข้ามาพี่น้องถ้าใจไม่อยู่กับอัลลอฮ์จริงๆทำไม่ได้นะครับพี่น้องอัซซุบัยรบินอาวามหนึ่งในมุบัชชิรุนบินจันนะห์หนึ่งใน10 ชาวสวรรค์อัซซุบัยรเข้าไปแล้วเมื่อเข้าไปในรั้วอัซซุบัยรตักบีรมาอีกครั้งอัลลอฮฺอักบัรมุสลิมที่อยู่ข้างนอกตักบีรรับอัซซุบัยรอัลลอฮฺอักบัรจนอัซซุบัยรไปเปิดประตูได้กองทัพมุสลิมจึงเข้าไปในวันนั้นจนพี่น้องที่รักชัยชนะสู่อ้อมอกอิสลามในวันนั้นเป็นประกาศศักดาและประกาศความยิ่งใหญ่ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิสลามจึงไปถึงฝั่งโรมันได้ด้วยความอนุมัติจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผ่านการเสียสละของซอฮาบะห์อุบาดะห์บินซามิตผู้ที่มีบุคลิกน่าเกรงขามผู้ที่มีบุคลิกอัชชิดดะอัลัลกุฟาร์รุฮะมาอุบัยนะฮุมพี่น้องแข็งแกร่งและดุจดังราชสีห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแค่ท่านพูดคนก็กลัวแค่ท่านยืนนิ่งคนก็น่าเกรงขามนั่นคือถูกประดับด้วยอีมานและด้วยความชัดเจนบุคลิกแห่งอีมานของท่านคนที่ไม่เป็นทาสดุนยายิ่งใหญ่ทุกคนพี่น้องที่รักคนที่ไม่หลงกับดุนยาสุดยอดและมีความน่าเกรงขามทุกคนมุสลิมถ้ายังตกเป็นทาสดุนยาเป็นทาสเงินเป็นทาสมักลบท่านอย่าหวังความมีเกียรติท่านจะไม่มีเกียรติและท่านจะไม่มีความน่าเกรงขามใดๆทั้งสิ้นความน่าเกรงขามที่ยิ่งใหญ่ไม่ใช่ว่าท่านเป็นคนรวยไม่ใช่ว่าท่านเป็นบ้าเป็นบออะไรทั้งนั้นอยู่ที่ท่านอยู่กับอัลลอฮ์แค่ไหนพี่น้องอยู่กับอัลลอฮ์มากเท่าใดอัลลอฮ์จะยกความน่าเกรงขามท่านยิ่งขึ้นกว่านั้นอินชาอัลลอฮ์อุบาดะห์บินซามิตจึงสามารถพิชิตเมืองป้อมบาบิโลนได้และนำอิสลามขยายไปถึงโรมันสุดท้ายพี่น้องที่รักชีวิตอุบาดะห์บินซามิตท่านเกิดที่มะดีนะห์แต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเก็บชีวิตท่านณแผ่นดินปาเลสไตน์หรือปาเลสไตน์นะครับพี่น้องอุบาดะห์บินซามิต เสียชีวิตที่ปาเลสไตน์นะอายุท่าน72 ปีพี่น้องที่รักครับจบชีวิตราชสีห์ของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอุบาดะห์บินซามิตรอฎิยัลลอฮุอันฮุ
ซอฮาบะห์ผู้น่าเกรงขามซอฮาบะห์ผู้ไม่เคยหวั่นต่อศัตรูซอฮาบะห์ผู้ไม่สนใจว่าคนตรงหน้าเขาคือใครรู้เพียงแต่ว่าเขาอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเขาคือยิ่งใหญ่และเขาคือมีความน่าเกรงขามอย่าลืมนะพี่น้องกลัวอัลลอฮ์ให้หมดหัวใจแล้วท่านจะไม่กลัวใครอีกเลยในโลกกลัวอัลลอฮ์ให้หมดหัวใจท่านจะไม่กลัวมนุษย์หน้าไหนทั้งสิ้นกลัวอัลลอฮ์ให้หมดหัวใจท่านจะดูมัคลุกทั้งหมดมันตัวเล็กนิดเดียวนะครับ นี่คือเรื่องราวของท่านอุบาดะห์บินซามิดรอฎิยัลลอฮุอันฮุในค่ำคืนนี้พี่น้องที่รักนะตัวอย่างแห่งความน่าเกรงขามความน่าเกรงขามไม่ต้องไปหาจากการแต่งตัวพี่น้องมันอยู่ที่บุคลิกท่านต่ออัลลอฮ์มากแค่ไหนท่านอีหม่านมากเท่าใดอินชาอัลลอฮ์นี่คือความน่าเกรงขามของอุบาดะห์บินซามิดรอฎิยัลลอฮุอันฮุนะเอาแล้วนะ